อันนี้เขาว่าอะไรอยู่อ๋อนึ่งรำเทก็เท่าเลยอมตอนเราอัดเล่นพูดลงทุนได้เยอะลงขึ้นหมอตอนมือจะหรอจะทำได้ต่อเลยทำอะไรกินตัวเป็นเอาโซ่ที่เป็นเจ็ดโซ่ตัวมาชอบตัวไม่เยอะโซ่เลยเนี่ยงั้นได้คนโมอยู่เป็นโมแต่เป็นโมตู้โอยโมบานโมตู้เลยมันนกกันนกมันต้องวิ่งชื่อนึงโมกับเจ้ากันนะคือนกกันนกแต่ว่าโอเคนะแต่โมตู้เลยคนด้วยจัง
ตรงนี้กาว